นี่ครับตะเกียงเจ้าพายุของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเพิ่งแกะออกมานะครับส่งมาจากตราดครับนี่ครับเรียบร้อยดีแต่ว่าแป้นบิดตัวดำเนี่ยหักนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาเปลี่ยนนี่ครับสภาพก็ตามนี้ครับเดี๋ยวก็จะทำการรื้อทำระบบครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ